นูที่ควรมาก็มาจนได้วานินข้าอยู่นี่มาอยู่ข้างข้าสิผู้ชายคนนี้ร้ายกาจเกินไปโธ่เอ้ยประมาทแล้วสิน่าจะพาท่านอาเป่ยหรือองครักษ์เงามาแต่ว่าเขาคงไม่คิดจะปลิดชีวิตฉันตอนนี้หรอกนะยังไงก็ลองดิ้นรนก่อนอย่างเชิงดูสักหน่อยว่าเขาอยู่ระดับไหนกันแน่ท่านอ๋องนัดข้ามามีเรื่องอันใดเมื่อเช้าวันนี้ข้าไปเยี่ยมรองหัวหน้าอุ๋ยเขาเป็นห่วงพระสนมมากไม่รู้ว่าท่านอยู่ในวังเป็นอย่างไรข้าก็เลยคิดว่าจะมาถามแทนเขาท่านอ๋องช่างมีน้ำใจแต่ว่าชีวิตในวังหลวงจะเป็นอย่างไรได้วานอินมีเรื่องไม่สบายใจเลยเสี่ยผินเมื่อคืนไปถวายงานเช้าวันนี้ก็เลื่อนขั้นเป็นเฟยท่านอ๋องคิดว่าเสี่ยเฟยเป็นอย่างไรนางเป็นสตรีของฝ่าบาทข้าไม่กล้าวิจารณ์แล้วข้าล่ะท่านอ๋องคิดว่าหวานอินเป็นอย่างไรเหมือนมองดอกไม้ในหมอกไม่ชัดเจนนักทำไมท่านอ๋องถึงคิดเช่นนั้นหวานอินเจ้ากับข้ารู้จักกันนานเรื่องบางเรื่องควรเปิดใจคุยกันหรือไม่อย่างเช่นเจ้าเป็นใครกันแน่ข้าหรืออย่างเช่นฝ่าบาทคือใครแล้วเสี่ยหยงคือใครการคาดเดาร้ายที่สุดเป็นจริงเขามองเสี่ยหยงออกอาจเพราะเสี่ยหยงคลั่งรักเผลอหลุดปากบอกบางอย่างทำให้เขามองฉันออกหรือเป็นเพราะฉันเผยพิรุธที่ไหนสักแห่งแม้แต่นักแสดงอย่างเสี่ยโหตั้นก็ยังดูออกไม่มีทางเด็ดขาดดังนั้นเขาเป็นได้เพียงผู้ยืนอยู่จุดที่สูงกว่าหวานอินไม่ต้องกังวลข้าไม่เคยคิดร้ายต่อเจ้าแถมเจ้ายังรู้บางเรื่องจึงยิ่งเข้าใจชัดว่าเลือกข้าคือการตัดสินใจที่ฉลาดในเมื่อท่านรู้หมดแล้วยังต้องการให้ข้าทำอะไรข้ามาไม่ใช่ให้เจ้าทำสิ่งใดแต่เป็นเพราะข้าพึงใจในเจ้าพวกเราไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกันไม่ได้อยู่มิติเดียวกันท่านจะพึงใจข้าได้อย่างไรนี่ดูเหมือนไม่ใช่อุปสรรคเพราะฉะนั้นท่านชอบบทบาทข้าเหรอไม่เช่นนั้นตั้งแต่แรกข้าจะเลือกเจ้าได้อย่างไรถ้าอย่างนั้นตอนเจอกันครั้งแรกเหตุใดท่านไม่พูดออกมาวานอินบางเรื่องข้าจะค่อยๆบอกเจ้าแค่ต้องคิดให้ดีว่าจะยืนอยู่ข้างใครถึงจะเป็นการตัดสินใจที่ฉลาด
ตั้นอูนางสำคัญเพียงนั้นเลยเจ้าไม่ควรหน้ามืดเพราะเรื่องรักใคร่ นางคือที่ยึดเหนี่ยวของข้า แล้วเสี่ยโหตั้นล่ะ เขาไม่ทำหรอก ทำไมล่ะ เพราะว่าขนาดฉันยังลังเลว่าจะร่วมมือกับเขาไหม แต่เขากลับแน่วแน่มาตลอด ที่จะเลือกฉัน ในสองชาติภพของผม คุณคือคนกล้าหาญเก่งกาจที่สุดที่ผมเคยเจอ คุณต้องเป็นผู้ชนะฟันฝ่าอุปสรรคนำความสงบกลับมาดังนั้นไม่ว่านางตัดสินใจอย่างไรข้าก็สนับสนุนรวมถึงการไปจากข้า ประธานตั้น ประธานตั้น คุณมาได้ยังไง ตวนอ๋องมีปัญหาจริง ทำไมถึงพูดแบบนั้น ๆ สมุดของซุยเหยาบันทึกแผนเขาไว้อย่างละเอียด ถ้าเซี่ยโหป๋ออยู่จุดสูงสุดจริง ๆ สมุดเล่มนี้จะมาอยู่ในมือเราได้ยังไง สมมติว่าเขาจงใจให้เจอ จะเป็นประโยชน์อะไรล่ะ วิธีง่ายที่สุดที่จะชนะคุณ ก็คือต้องไม่ให้เรารู้อะไรเลย แล้วก็ ถ้าเขารู้ว่าฉันทะลุมิติทำไมไม่ถามตรงๆ กลับอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่า แถมวันนี้ฉันเจอเขา ตอนฉันบอกว่าเราไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกันหรืออยู่คนละมิติ เขาก็ลังเลอยู่ชั่วขณะ นี่มันหมายความว่าอะไร หมายความว่า พฤติกรรมเชิงรุกที่เขาแสดง อาจจะเป็นแค่วิธีบางอย่าง เพื่อสังเกตความผิดปกติของพวกเรา ในสายตาเขา พวกเราอาจเป็นพวกที่ทำนายอนาคตได้ เป็นพวกครึ่งเทพที่มีเนตรสวรรค์ แล้วเขาคิดว่าพวกเรา3 คนพวกเดียวกัน คุณ ผมเสี่ยหยงเอ๋อเหรอ ดังนั้นเขาไม่ไว้ใจเซี่ยหยงเอ๋อและไม่ไว้ใจฉันกับคุณ พูดแบบนี้เขาก็เป็นแค่ตัวละคร ฉันยังต้องคิดวิธีทดสอบเขาสักหน่อยอ๋อจริงสิ พวกเราต้องรีบไปหาผู้เข้าสอบแล้วไม่ใช่เหรอ ขำอะไรเนี่ย เรื่องที่คุณจะไปพบเขาลำพัง เล่าให้ผมฟังงี้เลยเหรอ ฉันเล่าเรื่องใหญ่ตั้งเยอะ คุณสนใจเรื่องนี้เหรอ ผมได้ยินแล้ว แต่ผมว่าที่สำคัญกว่า จะกินหม้อไฟไหม โอ้ยพอแล้วผิดไปแล้ว ไปกินหม้อไฟกัน ไป ท่านหลี่ ที่ฝ่าบาทเสด็จมา ไม่ใช่เพื่อดึงทุกคนเข้าสู่การแข่งแย่งในราชสำนัก ยิ่งไปกว่านั้น พวกอยู่ตำแหน่งแต่ไม่ทำอะไร รวมถึงราชวงศ์ด้วย ตายไปก็ช่าง แต่ราษฎรผิดอะไรล่ะ เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ การเก็บภาษีไม่เป็นธรรมข้าราชการทุจริต ขุนนางช่อฉนท้องพระคลังร่อยหรอ พวกข้ามีความสามารถจำกัด แม้คิดหาวิธีรับมือแล้ว แต่ตบมือข้างเดียวไม่ดัง จึงต้องขอแรงของทุกท่าน หวานอินพูดไม่เก่ง ไม่ถนัดพูดหลักการ แต่นอกจากฐานะของสนมข้าก็เป็นราษฎรต้าเซี่ยข้ารักผืนแผ่นดินนี้ข้าอยากทำอะไรสักอย่างเพื่อคนในแผ่นดินนี้ แต่หวานอินโง่เขลาทำได้เพียงขอร้อง ไม่ใช่เพื่อทรราชหรือสนมปีศาจแต่เพื่อพ่อแม่พี่น้องบ้านเกิด เพื่อน้องที่ตายไป ค่อยๆคิดหาทางเถอะ
หากทุกท่านคิดจะไปข้าจะไม่ขวางหากอยากรับราชการข้าจะสนับสนุนเต็มที่ แม้มิได้ขึ้นกับข้าก็ตาม กระหม่อมไม่เข้าใจ เหตุใดเป็นเช่นนี้ ไม่มีเหตุผล เพราะข้าเชื่อว่า ไม่ว่าท่านอยู่ที่ใด จะทำสิ่งใดล้วนทำไปเพื่อต้าเสียทั้งนั้น แม้ว่า จะต้องต่อกรกับข้า จับไว้เร็ว สุยเหยารีบลุกขึ้นเถอะ ตอนจบของท่านในนิยายไม่ใช่แบบนี้ ท่านยังมีความแค้นต้องชำระ ท่านยังหนุ่มยังแน่น ต้องมีสิ่งที่อยากทำอีกมาก ตอนจบในนิยายของท่านเขาอยู่เหนือคนนับหมื่นร่ำรวยเป็นสุข อุทิศกาย เพื่อเจ้านายเหนือหัว สละชีพ เพื่อบ้านเมือง ข้ารักผืนแผ่นดินนี้ ข้าอยากทำอะไรสักอย่างเพื่อคนในแผ่นดินนี้ หากเป็นเช่นนั้นจริงก็จะสมดังปณิธาน ที่ข้าน้อยมีในวัยเยาว์ ขอทูลถามฝ่าบาท ชีวิตที่เหลือของกระหม่อมจะเห็นบ้านเมืองสงบได้หรือไม่ พืชผลจะอุดมสมบูรณ์หรือไม่พะยะค่ะ คนพวกนี้ต้องเป็นคนตัวของ สนมปีศาจอะไรกัน หากพูดถึงความชั่วข้าสู้เขาไม่ได้ แต่ว่าต่อให้เขาเป็นเทพเจ้าข้าก็ไม่ยอมสวามิภักดิ์จัดการมัน เมื่อกี้ฉันใจเย็นลง ก็ยิ่งแน่ใจขึ้น แน่ใจเรื่องอะไร ตวนอ๋องเป็นแค่ตัวละครแน่ๆ ทำไมถึงคิดแบบนั้น เขาซีซานกับทะเลสาบตรงหูห่างกันมากกำลังทหารตวนอ๋องก็จำกัด ถ้าเขามีมุมมองพระเจ้า รู้ว่าเราอยู่ตรงหูทำไมถึงส่งกำลังส่วนใหญ่ไปซีซานเพื่อล้อมตัวตายตัวแทนเรา แสดงว่าเขาไม่มั่นใจเต็มร้อย ถูกต้อง อีกอย่างคนที่ซุ่มโจมตีเรา ที่ทะเลสาบตรงหูมีไม่มาก เห็นชัดว่าเตรียมการไม่ดี ไม่งั้น ก็คงไม่เสียแค่บัณฑิตคนเดียวแน่ ใช่แล้ว ตอนอยู่ที่ทะเลสาบตรงหู เห็นชัดว่าพวกเขาไม่คาดคิดถึงฝีมือการต่อสู้ของอาเปยอย่างที่คุณพูด การฆ่าต่อหน้าพวกเรา ก็เพื่อข่มขวัญเท่านั้น ไม่มีเหตุผลต้องแพ้ หากบอกว่าความพ่ายแพ้คำนวณเอาไว้แล้วฮะผมไม่เชื่อหรอก ดังนั้นตวนอ๋องไม่ใช่คนที่อยู่เหนือเราอีกขั้น เขาเผยพิรุธแล้ว แย่แล้ว มีอะไร คนที่เผยพิรุธอาจไม่ใช่แค่เขา ยังมีใครอีก เสียงตะโกนของคุณเร้าใจ แต่อาจเปิดโปงตัวเอง เรื่องแค่นี้เอง เรื่องแค่นี้เหรอ ความปลอดภัยของคุณเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะ วันนี้อากาศดี พวกเจ้ามาอยู่เป็นเพื่อนข้ามีความสุขมาก ไทเฮาเพคะ โปรดทอดพระเนตร นี่คือดอกไม้ที่หม่อมฉันตั้งใจจัดล้วนเป็นพันธุ์ล้ำค่าที่สุด หมายถึงบุปผาย้ำบานนำความมั่งคั่ง ดอกไม้พวกนี้ล้ำค่าจริง แต่พอทำไมจัดรวมกันแล้ว ดูรกไปหน่อยว่าไหมล่ะ เช่นนั้นไทเฮาทอดพระเนตรของหม่อมฉัน นี่คือดอกมะลิล้วน กลิ่นหอมชื่นใจ ทรงลองดมเพคะ มะลิหอมสดชื่นจริง แต่ดูเรียบง่ายเกินไป ดูธรรมดาไปหน่อยนะ ที่นั้นไทเฮาโปรดทอดพระเนตร ดอกกล้วยไม้ทรงโปรดหรือไม่ กล้วยไม้ป่าสง่างามมีเอกลักษณ์
ทรงลองดมดูเพคะ จริงอยู่ที่กล้วยไม้งดงาม แต่ต้องคำนึงถึงความหมาย อย่างไรก็จะแสดงในวังหลวง ต้องมีความยิ่งใหญ่อลังการพี่คะ ชีวิตบัณฑิตคนหนึ่งไม่ต่างจากดอกไม้ป่า เพื่อให้ผู้มีอำนาจพอใจ ต้องทุ่มเทความคิด สิ้นเปลืองแรงและทรัพย์ เสี่ยเฟย เจ้าเตรียมอะไรมาเลย ทุนไทเฮาหม่อมฉันเตรียมดอกโบตันมา ดอกโบตันเหรอ ดูธรรมดาไปหรือไม่ ว่าไหม เมยรันพูดถูก ดอกไม้นี้แม่พบเห็นทั่วไป แต่งานเลี้ยงบุปผา ปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียว นี่คือหน้าตาของไทเฮา ไทเฮาตรัสว่า ไม่เพียงต้องคำนึงถึงความล้ำค่า ยังต้องคำนึงถึงความหมาย และไม่ควรเรียบง่ายเกินไป เฮ้ยโบตันงามสง่าท่ามกลางหมู่บุปผาเจิดจรัสเหนือใครหนึ่งเดียวเฮ้ยโบตันรวบรวมกลิ่นหอมทั้งปวงไขความโออาแห่งยุครุ่งเรือง แม่กล่าวว่าท่านอ่อนโยนดังน้ำค้าง แต่ความอ่อนหวานนั้นดูดลมวสานพัดความอบอุ่น แม่สรรเสริญว่าท่านเปี่ยมมั่งคั่ง แต่เคยรู้หรือไม่ว่าท่านก็เคยยากไร้ยามหิมะหนาวปกคลุมท่านกลับซ่อนความหวังนับพันครั้นสายลมบุรพาพัดผ่านท่านก็นำความมั่งคั่งโปรยปลายทั่วล่า ฮะ บทกลอนยาวขนาดนี้ยังท่องลื่น ประจบเกินหน้าไปแล้วมั้ง บทกลอนไพเราะ ใช้ดอกไม้เปรียบคนแฝงในไม่เปิดเผย เสียเฟย เจ้าช่างเป็นผู้มีความรู้ความสามารถสูงส่ง ไม่น่าฮ่องเต้ถึงทรงโปรด ขอพระทัยไทเฮาจะทรงชื่นชม ไม่เหมือนใครบางคน เอาไปอวดใครไม่ได้ ทำไมอะไรก็พาดพิงฉันหมด งานเลี้ยงบุปผาอะไรกัน ฉันว่าแค่หาเรื่องใช้เงิน ชาวบ้านอดอยากแทบไม่มีข้าวกิน พวกนางยังมีแก่ใจจัดงานแบบนี้ เอ๊ะ นี่ไม่ใช่ทางกลับตำหนักนี่ บ่าวเห็นท่านก้มหน้าเดินมาเลยไม่กล้าเรียกเจ้าค่ะ ว่าแล้วเชียว พ งั้น ระส เรา นมอุยเฟย วังหลวงช่างกว้างใหญ่ ทำไมไปไหนก็เจอแต่เขาสวยจริงๆ ท่านอ๋อง พระสนม ขอคุยด้วยสักครู่